How many of you remember me from last year? มีกี่คนคะที่จำอาจารย์ได้ที่มาปีที่แล้ว I want to see your hands. ขอยกมือขึ้นคนที่เคยเห็นเคยเจออาจารย์แล้ว How many of you here were not here last year? มีกี่คนที่ปีที่แล้วไม่ได้มา Oh, good. So a lot of you were here last year when I was here. ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่นี่กันนะคะตอนที่อาจารย์มาปีที่แล้ว Did you guys enjoy me last year? ปีที่แล้วพวกเราชอบอาจารย์ไหม Yes And yeah, you want me back. Wow, last year was so powerful. ปีที่แล้วนั้นเต็มไปด้วยฤทธิ์เดชอำนาจ It was my first time in not Bangkok, but it was my first time in Chiang Mai. เป็นครั้งแรกที่อาจารย์ได้มาเมืองเชียงใหม่ And when I think I was by myself traveling. ตอนนั้นเนี่ยเดินทางคนเดียวลำพังนะคะ And I was praying as I was landing. แล้วก็ตอนที่เครื่องบินกำลังลงเนี่ยก็อธิษฐานอย่างนี้ And ว่า I don't think I ever shared this last year. ปีที่แล้วอาจารย์ไม่เคยเล่าให้พวกเราฟังว่านี่เกิดขึ้น Because I didn't want you to think I was weird. เพราะว่าไม่อยากจะให้พวกเราคิดว่าอาจารย์เป็นคนแปลก I wanted you guys to like me first, so ๆตอนแรกเนี่ยอยากจะให้รักอาจารย์ก่อนนะคะ like I didn't want to scare you. ไม่อยากจะให้พวกเราแปลกใจหรือว่าตกใจ So when I was landing, I just saw this massive angel. ตอนที่เครื่องบินแตะพื้นเนี่ยก็เห็นทูตสวรรค์ And มันเริ่มเลย this angel had a trumpet. แล้วก็ทูตสวรรค์เนี่ยก็มีแตรอันใหญ่ And it was so interesting because after the conference I had a conversation with I think it was Ark's cousin. แล้วก็หลังจากที่เราจบการประชุมแล้วเนี่ยก็คุยกับญาติของอาร์คนะคะ I don't remember the whole word, but he gave me a word, and it was connected to the vision that I saw. เขาจำไม่ได้ว่าเป็นข้อไหนแต่ว่าพระคัมภีร์ข้อนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับนิมิตที่อาจารย์ได้รับ I felt it as I was speaking. ตอนที่ขณะที่กำลังพูดเนี่ยก็สัมผัสถึงฤทธิ์เดชอำนาจที่ได้ And since it's been a year, I felt like I should share it. I share it with you. แล้วก็มันผ่านไปแล้วปีหนึ่งพวกเรารู้จักอาจารย์แล้วอาจารย์ก็จะแบ่งปันให้เราทราบตอนนี้ So this angel was carrying a trumpet. ทูตสวรรค์อันนี้เนี่ยก็มีถือแตร And he wasn't blowing the trumpet, he was just holding it. ถ้าทูตสวรรค์ไม่ได้เป่าแตรนะคะแต่ว่าถือแตรไว้ But I felt like he was preparing to do something. แต่มีความรู้สึกว่าทูตสวรรค์องค์นี้นี่กำลังเตรียมตัวสำหรับทำบางสิ่งบางอย่าง But he needed something to happen before he could blow it. แต่ว่าต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นก่อนที่ทูตสวรรค์จะเป่าแตรนี้ได้ And I felt like when I was looking at him, I said, God, like what is this angel for, and why does he have a trumpet, and why is he not blowing the trumpet yet? แล้วก็เมื่อมองทูตสวรรค์นี้ก็อาจารย์ก็ถามพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าขาทำไมทูตสวรรค์นี้ต้องมีแตรแล้วก็แตรที่ทำไมยังไม่เป่า And what I've sensed the Lord was wanting to do แล้วก็สัมผัสว่าพระเจ้าอยากจะทำอย่างนี้ was he was preparing his people. พระเจ้ากำลังเตรียมคนของพระองค์ Because what I felt, and I didn't feel the release to say it last year because I was new, I didn't want to assume anything. อันนี้เป็นสิ่งที่ได้รับปีที่แล้วแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยยังไม่อยากที่จะแบ่งปันเพราะว่าอาจารย์เพิ่งมาครั้งแรกแล้วก็ไม่อยากที่จะเหมือนกับว่าเอามาโยนให้พวกเรา But after, I think it was a leaders meeting I did last year in your church. แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยตอนหลังจากค่ายนะคะเรามีเจอกันของผู้นำเนี่ยอาจารย์ก็พูดในสิ่งนี้ I received a prophetic word, like a personal prophecy. It was really cool for me to have. แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยก็ได้รับถ้อยคำที่มาจากพระเจ้าที่เป็นการเผยพระวจนะส่วนตัวของดิฉัน And he was mentioning that something that was happening or has happened here in Thailand is that the voices of the prophetic was silenced. แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเสียงของการเผยพระวจนะเนี่ยถูกดับลง Because of how should I say because the prophetic has been abused before. เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยการใช้การเผยพระวจนะเนี่ยได้ถูกใช้อย่างผิดๆมาก่อน And so the people are more hesitant to embrace the prophetic because they did not want to fall into false prophecy. แล้วก็หลายคนเนี่ยไม่อยากที่จะเกี่ยวข้องกับการเผยพระวจนะไม่อยากจะรับการเผยพระวจนะเพราะว่ากลัวว่าจะรับสิ่งที่ผิดๆเข้ามา And he told me that I was here for a reason. แล้วก็เขาก็ได้พูดกับดิฉันบอกว่า I said like, wow, why did I get this word after the conference? บอกว่าอาจารย์มาที่นี่เนี่ยเพราะว่ามีเหตุผลบางอย่างแล้วก็สิ่งนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่การประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
And I knew that there was a reason why I got the word after. แล้วก็รู้ว่ามีเหตุผลว่าทำไมถึงได้ถ้อยคำนี้หลังจากที่การประชุมเสร็จแล้ว Because when we had the Q&A at the last day, like on Sunday afternoon, เพราะว่าตอนวันอาทิตย์ตอนบ่ายที่เรามีการถามตอบ most of the questions were about hearing the voice of God. ส่วนใหญ่คำถามก็คือเราจะฟังเสียงพระเจ้าอย่างไร I could tell that you guys were so hungry to hear God in a personal way. จากคำถามนี้เนี่ยทำให้รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีความหิวกระหายที่อยากได้ยินพระเจ้าเป็นการส่วนตัว And all the questions were anonymous, so there were no names. แล้วก็ทุกๆคำถามเนี่ยไม่มีเซ็นชื่อมาด้วยนะคะเพราะไม่รู้ว่าใครถาม But I knew that there was a hunger in the room to hear from the Lord Himself. แต่รู้ว่าในห้องเนี่ยมีความหิวกระหายที่อยากได้ยินเสียงพระเจ้า So when I got that word, ดังนั้นเมื่อได้รับถ้อยคำที่รับการเผยพระวจนะสำหรับส่วน I ตัวนั้น knew that I was at the right place at the right time, even before I knew. รู้ว่าอยู่ที่ถูกต้องแล้วก็ถูกเวลาก่อนที่จะรู้ว่าเหตุผลคืออะไร Like I knew that it was my time to come to Thailand. และรู้ว่านั่นเป็นเวลาที่อาจารย์จะต้องมาประเทศไทย And I had that confirmation, and he said, sorry. แล้วก็ได้รับการยืนยันแล้วก็คนนี้นะคะที่พูดกับอาจารย์เนี่ยเขาพูดว่าอย่างนี้ He said that I was going to redeem that. บอกว่าพระเจ้าพูดว่า Redeem. จะนำไถ่กลับคืนมาการเผยพระวจนะ That whatever the enemy had tried to take away from you, สิ่งที่ศัตรูพยายามที่จะเอาไปจากพวกเรา when he tried to take away your voice, ที่พยายามจะเอาเสียงของเรานั้นออกไป your ability to hear from the Lord, และความสามารถในการที่เราจะได้ยินเสียงพระองค์ because of fear, เพราะว่าความกลัว he was going to redeem that. พระองค์จะทำการไถ่กลับคืนมาให้เรา And he wanted you guys และ to อยากให้พวกเราทุ realize กคนที่จะรู้ว่า that he wants to speak to you พระเจ้า more อยาก than you want to hear from him. ที่จะพูดกับเรามากยิ่งกว่าความปรารถนาของเราที่จะได้ยินจากพระองค์เสียอีก So I felt like that word was given to me after, ดังนั้นถ้อยคำเผยพระวจนะที่ได้ให้กับดิฉันหลังจากการประชุมเสร็จเนี่ย because I knew that I was going to be back. โอ้come on เพราะว่าอาจารย์รู้ว่า เพราะว่าอาจารย์รู้ว่าพระเจ้าให้ค่อยคำนี้เพราะว่าจะได้บอกอาจารย์ว่าอาจารย์ต้องกลับมาอีก I don't think I've ever been back in a place before twice within a year. ดิฉันไม่เคยไปที่ไหนติดกัน2 ครั้งภายใน1 ปีมาก่อน Except for the Philippines, because ย I'm กเว้ from น there. ยกเว้นที่ฟิลิปปินส์นะคะเพราะเป็นบ้านเกิดเมืองนอ I น go to the Philippines every year. ไปที่ฟิลิปปินส์ทุกๆปี But I've never been back in a place before where I was invited twice within a year's time. และไม่เคยไปที่ประเทศไหนหรือที่ไหนมาก่อนที่รับเชิญภายใน1 ปีระยะเวลา1 ปีถัดกัน Do you know why I'm here? พี่น้องรู้ไหมคะว่าทำไมฉันถึงอยู่ที่นี่ I'm here because of your hunger. มาที่นี่เพราะความหิวกระหายของพวกเรา The Thai people are hungry. เพราะว่าคนไทยมีความหิวกระหาย And most of the time I get a lot of invitations everywhere. แล้วก็ตลอดเวลาเนี่ยได้รับการเชิญจากหลายๆที่หลายๆแห่ง But what draws me near is the hunger of the people. I could almost feel it and sense it. แล้วสิ่งที่ทำให้ดึงดูดอาจารย์มาที่นี่เนี่ยเพราะความหิวกระหายและอาจารย์สามารถที่จะไม่เพียงแต่สัมผัสแต่อาจารย์รู้สึกได้เมื่ออยู่มาเข้ามาที่นี่ And you guys are here because you're hungry. และพี่น้องอยู่ที่นี่เพราะท่านมีความหิวกระหาย You've traveled from all over Thailand. พี่น้องเดินทางมาจากทั่วไปหมด Some of you have traveled from a different part of Asia บางคนมาจากส่วนอื่นๆของในทวีปเอเชียด้วยซ้ำไป because you're hungry. เพราะว่าพี่น้องหิวกระหาย And some of you might not even know that you're hungry. บางคนที่นั่งอยู่ที่นี่อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าตัวเราเนี่ยมีความหิว The fact that you want to be here shows that you are hungry. แต่ว่าเพราะว่าความต้องการพี่น้องที่ต้องอยู่ที่นี่เนี่ย Maybe ก็คือรู้ว่ามีความหิว Maybe some of you are forced to be here. บางคนเนี่ยอาจจะถูกบังคับให้มาที่นี่ And you came. แต่ว่ามาก็มาได้มา Were some of you forced to be here? มี Some of ใคร you are บางคน laughing. ที่ถูกบังคับให้มาที่นี่ไหมคะ We'll pray for you later. เราไม่ได้บังคับแล้วเราอธิษฐานเผื่อใช่ไหมคะ But let me assure you that you're here because you're hungry, even though you were forced to be here. และอยากจะบอกว่าพี่น้องอยู่ที่นี่เพราะว่าความหิวของพี่น้องแม้ว่าพี่น้องอาจจะถูกบังคับให้มาที่นี่ก็ตาม You were probably just really stubborn. พี่น้องอาจจะแค่แบบว่าอยากจะดื้อแค่นั้นเอง You know, the Lord uses everything, พระเจ้าใช้ทุกวิถีทาง every reason that you can think of ทุกเหตุผลที่พี่น้องสามารถจะคิดได้ to bring you to a place where you won't even expect. และนำท่านมาในที่ที่ท่านเองนั้นไม่ได้คาดคิดด้วยซ้ำไป
So tonight, what I wanted to share ในค่ำคืนวันนี้สิ่งที่อยากจะแบ่งปันก็คือ is my journey in the prophetic. เป็นการเดินทางหรือว่าประวัติของดิฉันในการเข้าสู่การเผยพระวจนะ A lot of people ask me like, did you pray for the gift? ได้ถามว่าอาจารย์เคยอธิษฐานขอของประทานหรือเปล่า It's like, how did you like grow in the words of knowledge and the prophetic? แล้วเติบโตในการที่มีถ้อยคำประกอบด้วยความรู้และการเผยพระวจนะอย่างไร Like I've been in prophetic ministry for probably about 15 years. ดิฉันอยู่ในการรับใช้แห่งการเผยพระวจนะเนี่ยประมาณ15 ปี I don't really remember how I started because I just flow in ministry. Like there were things that I did I was highly encouraged to do แล้วก็ตอนที่ or forced ไม่รู้ได้ซ้ำไปว่าจุดเริ่มต้นเนี่ย จุดเริ่มต้นเนี่ยเข้ามาสู่การเผยพระวจนะได้ยังไงแต่ว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยเหมือนกับว่าไปตามไหลไปตามน้ำนะคะมีคนหนุนใจแล้วก็เหมือนกับคล้ายๆว่าผลักดิฉันเข้าไปแล้วฉันก็ต้องตามไปอะไรเงี้ย So people ask me like, how do you do it? Like, did you pray for the gift? แล้วมีคนถามบอกว่าอาจารย์ขอของประทานเหรอถึงได้ขนาดนี้ My experience is I didn't specifically pray for it. ก็คือส่วนตัวก็คือไม่เคยขออย่างเจาะจง It doesn't mean that you don't pray for it. You do. You can pray for the gift to receive the gift. ไม่ได้เป็นตัวอย่างสำหรับทุกๆคนนะคะบางคนอาจจะต้องขอนะคะต้องขอของประทานเพื่อจะมีของประทาน But my purpose tonight is to present you a different side of the giftings. แต่ว่าอยากจะในค่ำคืนวันนี้อยากจะบอกว่าในของประทานหนึ่งอย่างเนี่ยมีด้านต่างๆที่สามารถสำแดงได้ So I didn't pray for the gift. I was just really hungry. ดิฉันไม่ได้ทูลขอของประทานจากพระเจ้าแต่ว่าเพราะว่าดิฉันมีใจหิวกระหาย I was really hungry for Jesus. หิวกระหายพระเยซู I was hungry for a deeper level of intimacy with him. อยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมมากยิ่งขึ้นกับพระองค์ It was that feeling of I was not satisfied where I was at with my relationship with him. และอยู่ในสภาพที่รู้สึกว่ายังไม่พอใจในความสัมพันธ์ที่มีกับพระเยซู And so, I also have a desire to change the world, be significant, right? แล้วก็ในส่วนลึกๆแล้วเนี่ยก็มีความปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงโลกอยากจะมีความหมายมีคุณค่า I come from a family where everybody in my family serves the city. Like some of my family were businessmen, worked in the corporate, and were government officials. แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่ทำงานอยู่ในเมืองนะคะแล้วก็มีในรัฐบาลในหน่วยงานรัฐบาล So I always had this drive, I want to make a significance. แล้วก็มีการผลักดันนะคะทั้งจากสิ่งแวดล้อมจากส่วนตัวเนี่ยว่าทำยังไงที่จะมีชื่อเสียง I want to change the world. จะทำการเปลี่ยนแปลงโลกนี้ How many of you like that? มีกี่คนคะที่อยากจะเปลี่ยนโลก I want to change my city. I want to make an impact. อยากจะเปลี่ยนโลกนี้อยากจะเปลี่ยนเมืองของฉันอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในที่ที่เราอยู่ Okay, good. I thought that nobody wanted that. I was worried. So I started studying the life of Moses. ก็เลยเริ่มต้นศึกษาเรื่องราวของโมเสส Moses is probably one of my favorite people in the Bible. อาจารย์โมเสสเนี่ยเป็นคนที่ดิฉันชอบมากที่สุดคนหนึ่งในพระคัมภีร์ Because I don't know if you've ever read Exodus. Like it's a very interesting book. พี่น้องเคยอ่านอพยพใช่ไหมคะเป็นหนังสือที่น่าสนใจมาก Like I love reading Exodus. ดิฉันชอบอ่านอพยพมาก And so I started reading about Moses and his life. ก็เลยอ่านชีวประวัติของโมเสส Because I truly admired him. Like, can you imagine? Here's this man. เพราะว่าชอบชีวิตของเขานะคะเราลองคิดดูว่าเนี่ยชีวิตของโมเสส He was so successful in his later years. เขามีประสบความสำเร็จมากในช่วงท้ายของชีวิต So if you're around like between 40 to 80 years old, ถ้าหากว่าพี่น้องประมาณ30-40นะคะ and you haven't started ministry yet, แล้วก็ยังไม่มีงานรับ it's ใช้ที่ not เกิด too ขึ้น late. ยังไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ Who's 40 to 80 years old in this room? Can you raise your hand? 40 to 80 years old. I don't know why ขอ it's โทษค่ะ 40. ไม่ใช่30 40ถึง80 If you're 40 years old and above, can you raise your 40ขึ้น hand? ไปถึง80ยกมือ Don't be นะคะ shy.
ไม่ต้อง I อาย know นะ we're คะ Asians and we're ไม่ต้องอาย40ขึ้นไป okay. ยกมือได้ Look at that. Okay, keep your hands up really quick. Yeah, keep your hands up. ดูซิมีตั้งหลายคนในห้องนี้นะคะ 40 years old and above, it's not too late. 40 ปีขึ้นไปยังไม่สายเกินไปสำหรับท่าน Moses was probably more successful in his later years than his early years. เพราะว่าโมเสสมีประสบความสำเร็จตอนที่เขาอายุมากแล้วไม่ใช่อายุตอนน้อย And so I began to devour the book of Exodus. ๆดิฉันก็เลยมีความหิวกระหายแล้วก็อ่านหนังสืออพยพเนี่ยอย่างหิวอย่าง You ข know, มักเขม้น Moses led the Israelites from Egypt to the promised land. โมเสสได้พาชนชาติอิสราเอลเนี่ยจากอียิปต์เนี่ยไปสู่ดินแดนพันธสัญญา In his later years. ในช่วงเวลาที่เขาอายุมากแล้ว I mean, I don't know how many people he rescued from Egypt, but it was a lot of people. ไม่รู้ว่าจำนวนคนที่แน่นอนมีกี่คนแต่ว่าจำนวนคนนั้นมหาศาล And he was able to like create an economic system, a finance system, and a government system. เขาโมเสสเป็นคนที่วางระบบ the first one the Economic system, economic system เศรษฐกิจนะคะระบบเศรษฐกิจ like a finance system ระบบการเงิน and government แล้วก็ระบบการ structure. ปกครองนะคะในหมู่คนที่เขาพาไปนั้น He was brilliant. เขาเป็นคนที่มีสติปัญญามากมาย He somehow knew what to do with more than 1 million people probably. โมเสสเป็นคนที่รู้ว่า It's a whole nation. จะปกครองคนเป็นล้านเนี่ยอย่างไรบ้างก็คือทั้งชนชาติเลย And I thought like, I want to be like Moses. บอกว่าดิฉันอยากจะเป็นเหมือนโมเสส So I want to study his life. ก็เลยเริ่มต้น How ศึ did ก he ษา do ชีวิต that? ของโมเสสทำยังไง I came across Exodus 33. That's probably my favorite chapter in Exodus. แล้วก็อ่านมาจนถึงอพยพบทที่ There's so 33 much, เป็นบทที่ชอบมาก so much in that book. มีหลายอย่างที่อยู่ในอพยพนั้น So Exodus 33 verse 11, that's one of my favorite verses aside from Exodus 33 verse 14. อพยพบทที่ 33 ข้อ 11 เป็นข้อที่ชอบมากนอกเหนือจากอพยพบทที่ 11 So Exodus 33 verse 11 says, and God spoke to Moses face to face อ like พ a ยพ friend. บทที่ 33 ข้อ 11 บอกว่าและพระเจ้าทรงตรัสกับโมเสสหน้าต่อหน้า Have you ever had an encounter with the Lord face to face? มีใครในที่นี้มีประสบการณ์ที่พบพระเจ้าหน้าต่อหน้าบ้าง Have you ever had an encounter with God where it was so tangible and you did not want to leave that place? พี่น้องเคยมีประสบการณ์ที่พบพระเจ้าที่มีความสนิทสนมกันจนกระทั่งพี่น้องไม่อยากจะออกจากที่นั่นไหม Moses was marked. โมเสสเป็นคนที่ฉลาด I said, God, is that the secret of Moses' success? พระเจ้านี่เป็นเคล็ดลับในชีวิตของโมเสสหรือเปล่า It didn't say that he had training. He didn't say like, and Moses went to Bible college for 3 years. พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าแล้วโมเสสไปโรงเรียนมหาวิทยาลัยก็จบ Did ภาย it ใน not? 3 ปี Like it didn't. You look Exodus 33 verse 11. It didn't ใน say อ that. พยพไม่ได้บอกอย่างนั้นไม่ได้บอกว่าเข้าไปมหาลัย It says, and God spoke to Moses face to face like a friend. ในคัมภีร์ข้อนี้บอกว่าพระองค์ทรงตรัสกับโมเสสหน้าต่อหน้าเหมือนกับมิตรสหาย When I read that scripture, and I still read that scripture, เมื่อดิฉันอ่านพระคัมภีร์ข้อนั้นณเวลานั้นและยังอ่านอยู่ทุกวันนี้ the first time I got that revelation, I started weeping. แล้วก็ตอนที่ได้รับการเปิดเผยนี้เนี่ยดิฉันเริ่มต้นที่จะน้ำตาไหลร้องไห้ I said, God, I could pray for the gifts, พระเจ้าดิฉันอธิษฐานขอ which is not bad. You should pray for the gifts, บอกว่า by the way. ไม่ได้จะอธิษฐานขอของประทาน But I said, like, more than that, I want friendship with you. เราสามารถขอของประทานได้แต่มากยิ่งกว่านั้นก็คือเราต้องการพระองค์ต้องการที่จะอยู่ใกล้พระองค์ Moses had that with you. โมเสสมีสิ่งนั้นที่มีกับพระองค์ And then the second half of that verse และในครึ่งหลังของข้อนั้นบอกว่า really fascinated me. Like, it was amazing. It's an amazing verse. Yes ในครึ่งหลังเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความทึ่งอย่างมาก The second half says, and Joshua, the son of Nun,
stayed after Moses left. ตอนที่2ของข้อนั้นบอกว่าและโยชัวบุตรนูนยังคงอยู่ในที่นั้นหลังจากที่โมเสสกลับไปแล้ว The context of the few verses is that Moses was in the presence of God. ในพระคัมภีร์ข้อตอนบริบทตอนนี้เนี่ยก็คือโมเสสอยู่ในที่ประทับของพระเจ้า And Joshua was just outside. แล้วก็โยชัวเนี่ยรออยู่ข้างนอก After Moses had an encounter with the Lord, with his presence, หลังจากที่โมเสสได้พบพระเจ้าหน้าต่อหน้าในที่ประทับของพระองค์แล้วและเขาก็กลับบ้านไป but Joshua แต่โยชัว stayed ยังคงอยู่ที่นั่น even after Moses left. แม้ว่าโมเสสเจ้านายของเขาเนี่ยจะเดินทางกลับไปแล้ว I looked at that, I'm like, I told myself, like, what is happening here? แล้วก็อ่านพระคัมภีร์ข้อนี้แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น It's like a big hamburger. เหมือนกับเป็นแฮมเบอร์เกอร์ There's a lot in that verse. นะคะรู้สึกว่ามีหลายชั้นหลายอย่างที่อยู่ในนั้น Not only was Moses able to experience God speaking to him face to face, ในพระคัมภีร์ข้อเดียวนั่นน่ะไม่เพียงแต่โมเสสมีประสบการณ์ในการพบพระเจ้าหน้าต่อหน้าเท่านั้น he had the ability to raise up the next generation of leaders. แต่โมเสสยังสามารถที่จะนำชนชาติชนรุ่นถัดไปเป็นผู้นำรุ่นถัดไปมากับเขา To hunger for the presence of God. ที่โยชัวจะมีความหิวกระหายการสถิตของพระเจ้าเหมือนกับเขา Joshua stayed because of the presence. โยชัวอยู่เพราะว่าพระเจ้าอยู่ที่นั่น He didn't stay because his leader was there. เขาไม่ได้อยู่เพราะว่าผู้นำของเขาอยู่ที่นั่น He didn't stay because a famous person was there. เขาไม่ได้อยู่เพราะว่ามีคนที่มีชื่อเสียงอยู่ที่นั่น He stayed because of the presence of God. เขาอยู่เพราะการที่พระเจ้าประทับอยู่ที่นั่นต่างหาก He didn't stay because Lindsay Coyle was there. เขาไม่ได้อยู่เพราะว่าอาจารย์ลินซี่อยู่ที่นั่น He didn't stay because Johnny was there. เขาไม่ได้อยู่ที่นั่นเพราะว่าคุณจอนนี่อยู่ที่นั่น I was like, God, I want that type of relationship with you where I see you and you see me face to face. พระเจ้า Like there's a friendship going on. ดิฉันอยากจะมีมิตรภาพแบบนั้นกับพระองค์ที่อยู่ที่นั่นแล้วเห็นพระเจ้าหน้าต่อหน้า I want that kind of friendship where when I raise up people, they don't follow me, they follow you. และอยากจะมีประสบการณ์กับพระเจ้าอย่างนั้นมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าที่คนที่ติดตามดูที่ฉันดูแลอยู่เนี่ยเขาไม่ได้อยู่เพราะดิฉันแต่อยู่เพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย So even when I leave, และเมื่อกระทั่งเวลาที่ดิฉันออกไปจากที่นั่นแล้ว they will stay เขาจะยังคงอยู่กับพระองค์ต่อไป because of you. เพราะพระองค์อยู่ที่นั่น I want to be able to be that type of person where my life, when people look at my life, they stay with you and they go with you because of you. อยากจะเป็นคนคนนั้นที่เมื่อคนติดตามดิฉันจะอยู่ที่นั่นเพราะว่าพระเยซูคริสต์พระเจ้าอยู่ที่นั่น So that's how my journey started. นั่นเป็นสิ่งที่เริ่ม With the ต้น prophetic เริ่มต้นในชีวิตของดิฉัน and with everything else probably that I do with my life. ก็ไม่ได้รู้อะไรมาล่วงหน้า Because I wanted it to become a lifestyle. และอยากจะให้การเผยชนะเนี่ยเป็นวิถีชีวิตของเรา I didn't want to just be up here and I would start prophesying over people or healing people ดิฉันไม่อยากยืนอยู่ที่นี่แล้วก็เริ่มต้นที่จะเผยวจนะแล้วก็รักษาโรคพี่น้อง without the presence of God, โดยที่ปราศจากการสถิตของพระเจ้า without revealing His heart for that person. โดยที่ไม่ได้เปิดเผยหัวใจของพระองค์สำหรับ I คนคน want นั้น my desire is that when God heals somebody or when God speaks to somebody, ความปรารถนาในหัวใจของดิฉันก็คือเมื่อเวลาที่พระเจ้ารักษาใครบางคนหรือพระเจ้าพูดกับใครบางคน my desire is for them to fall in love more with God after their encounter. ความปรารถนาของดิฉันก็คือเมื่อเขาได้รับสิ่งเหล่านั้นแล้วเนี่ยหัวใจของเขานั้นจะปรารถนาที่จะเดินติดตามพระองค์การติดตามการทรงสถิตของพระองค์ตลอดไป My heart with the prophetic and everything else that I do is that to draw people closer to Him. หัวใจของดิฉันในการเผยวจนะหรือการกระทำอะไรต่างๆก็คือเพื่อที่จะทำให้คนนั้นเนี่ยได้หัวใจของเขานั้นมาใกล้พระเจ้ามากขึ้น My desire for you guys is to equip you this weekend
ในความปรารถนาของดิฉันก็คือจะเสริมสร้างพี่น้องในช่วงเวลาสุดสัปดาห์ที่เราใช้ด้วยกันนี้ Not just to have an experience, but equip you to hear from Him directly. ไม่ใช่เพียงจะให้เรามีประสบการณ์อย่างเดียวแต่ต้องการที่จะให้พี่น้องได้เดินติดตามพระองค์ในการทรงสถิตของพระองค์ต่อไป So even after I leave, you guys continue hearing from the Lord. แล้วก็ท่านจะได้ยินเสียงของพระเจ้าและแม้เมื่ออาจารย์กลับไปแล้วเนี่ยพี่น้องจะยังได้ยินเสียงของพระเจ้า And ต่อ that ไปเรื่อย you would be so hungry for Him ๆและพี่น้องจะมีความหิวกระหายพระองค์อย่างมาก that you would want to draw closer to His heart. ที่ทำให้พี่น้องอยากจะเข้าไปใกล้หัวใจของพระองค์ There มาก is ยิ่งขึ้น nothing like leaning in and hearing His heart, hearing His voice. ไม่มีอะไรที่มีค่าหรือว่ามีคุณค่าไปมากกว่าการที่เราเอนกายเข้าไปใกล้และเอาหูของเราไปใกล้พระองค์ฟังเสียงพระองค์ So when you prophesy, ดังนั้นเมื่อเวลาที่เราเผยวจนะ when you heal the sick, cast out demons, do all that wonderful things, เวลาที่เรารักษาโรคเวลาที่เราขับผีทำสิ่งที่ดีต่างๆนั้น the very act of the person being healed becomes an encounter with the Lord. การที่คนเหล่านั้นได้รับการสัมผัสนั้นจะเป็นเหตุผลจะเป็นสิ่งที่เขาได้รับการสัมผัสการทรงสถิตของพระเจ้า So the Lord led me obviously to 1 Corinthians 13. พระเจ้านำดิฉันมาที่1โครินธ์บทที่13เสมอ And this is one of the things that He told me. และนี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้พูดกับดิฉัน He said, Lindsay, when you begin to love people บอกว่าเมื่อคุณเริ่มต้นที่จะรักคนอื่นลินซี่ the way I love them, อย่างที่เรารักเขา I can trust you with the secrets of who they are. เราสามารถที่จะไว้ใจเจ้าในการที่จะบอกถึงสิ่งที่เป็นความลับของเกี่ยวกับเขาว่าเขาเป็นใครจริง And not just what they have done. ๆไม่ใช่สิ่งที่เขาทำ And He gave me this other scripture. It's in 1 Corinthians 14:1. และพระองค์ได้ให้ข้อพระคัมภีร์ข้อหนึ่งคือ1โครินธ์บทที่14ข้อหนึ่ง It says, pursue love. Pursue love. ให้ขวนขวายหาความรัก And earnestly desire spiritual gifts, และปรารถนาของประธานฝ่ายวิญญาณ especially that you may prophesy. โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเผยพระชนะ God wants us to pursue the gifts. พระเจ้าปรารถนาจะให้เราแสวงหา Earnestly desire the gifts. ขวนขวายของประธาน But one thing that we skip sometimes from that verse แต่บางครั้งเนี่ยเราขวนขวายหาของประธานแต่ลืมก่อนหน้านั้น is the first part. ก็คือส่วนแรก What does it say? พูดว่า Pursue love. ให้เราขวนขวายหาความรักก่อน We should not skip that part. เราจะต้องไม่ไปอันที่สองก่อนอัน That is แร the ก foundation of pursuing the gifts. นั่นเป็นหัวใจหรือว่าเป็นพื้นฐานของสิ่งต่อไปที่เราจะทำคือหาของประ That's ธาน why in 1 Corinthians 13 it says like, you can prophesy, heal the sick, and do all those wonderful things. ดังนั้นใน1โครินธ์บทที่13จึงบอกว่าคุณอาจจะทำทุกสิ่งทุกอย่างทำสารพัดได้ But if you have not love, แต่ถ้าหากว่าไม่มีความรัก it's nothing. ไม่มีความหมายเลย That's why 1 Corinthians 14, the next chapter after that, he wants you to pursue the gifts. ดังนั้น1โครินธ์บทที่14ซึ่งเป็นบทที่ต่อจาก13ถึงได้บอกว่าให้ก่อนที่แสวงหาของประธานนั้นให้แสวงหาความ But รั the ก foundation has to be love. เพราะว่าของพื้นฐานหรือว่าสิ่งที่เป็นรากฐานนั้นต้องเริ่มมาจากความรักก่อน Because I've heard someone say this, you cannot separate God from love. เพราะว่าบางคนพูดอย่างนี้บอกว่าเราไม่สามารถจะแยกความรักกับพระเจ้าออกจากกันได้ Because God is love. เพราะว่าพระเจ้าคือความรัก He just doesn't have love, He is love. พระเจ้าไม่ได้เพียงแต่มีความรักแต่พระองค์เป็นความรัก So if you pursue love, ดังนั้นหากพี่น้องแบบ and then you earnestly desire the spiritual gifts, แสวงหาความรักและขวนขวาย who ของ are ป you ระธาน going to ฝ่ายวิญญาณ release when you operate in the spiritual gifts? เมื่อเวลาที่เราใช้ของประธานนั้นสิ่งที่เราจะปลดปล่อยคือใครคะ Jesus, พระเยซูถูกไหม because you pursued Him first. เพราะว่าก่อนหน้านั้นที่เราจะไปขวนขวายใช้ของประธาน And นั้ then น the third เราติดตาม part, พระองค์ก่อนประการที่ the third part of that verse ส่วนที่3ของข้อนั้น says, especially you might prophesy. โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเผยวจนะ God highlighted prophecy. พระเจ้าให้การเผยชนะเนี่ยมาเด่นขึ้นมา Pursue love แสวงหาควา as ม your รัก foundation, ซึ่งเป็นพื้นฐาน to earnestly desire the spiritual gifts. ขวนขวายของประธานฝ่ายวิญญาณของประธานหลายอย่างนะคะภาษาอังกฤษ BS ภาษาไทย With ไม่ S. BS Spiritual gifts. ของประธาน ของประธานของประธาน And then
and he highlighted especially, และ right? Especially that you may prophesy. แล้วพระองค์ก็ทำให้เด่นขึ้นมาอันแรกเลยก็คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งการ Why เผย did พระว he จนะ do that? ทำไมพระองค์ถึงได้บอกว่านี่สำคัญ This is my personal opinion, นี่เป็นความคิดของดิฉันว่า personal interpretation. เป็นการตีความด้วยตัวเองนะคะ Because the heart of God เพราะว่าหัวใจของพระเจ้า is connected to the heart of the prophetic. เชื่อมกับหัวใจของการเผยพระวจนะ Because the heart of the prophetic เพราะว่าหัวใจของการเผยพระวจนะ is always to reveal God's heart for people. เป็นการเปิดเผยหัวใจของพระเจ้าให้กับคน So he gave me all that as a foundation. พระองค์ได้ให้สิ่งเหล่านั้นเป็นพื้นฐาน And so ให้กับ my ดิฉัน journey began. ก็เริ่มเป็นการเดินทางหรือเป็นการดำเนินชีวิตนะคะ This is all a journey and all in process. นี่เป็นกระบวนการที่เริ่มต้นที่พระเจ้าให้ And then he told me this. และพระเจ้าก็พูดกับดิฉันอย่างนี้ว่า When you are intimate with me, ตอนที่เจ้าสนิทสนมกับเรา I can trust you with what is most important to me. เราสามารถที่จะไว้วางใจเจ้าในการที่จะเปิดเผยสิ่ง Do ที่ you know what that is? ลึกลับในหัวใจของเราให้กับเจ้าได้ Do you know what is the most important thing for God? พี่น้องทราบไหมคะว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพระเจ้า What has been the highest price he's ever paid? ของสิ่งที่ราคาที่พระองค์จ่ายที่เป็นราคาที่สูงที่สุดคืออะไร Remember where your treasure is, where your heart is? บอกว่าหัวใจของทรัพย์สมบัติของเราอยู่ที่ไหนหัวใจของเราก็อยู่ที่นั่น Most prized treasure is people. ทรัพย์สมบัติที่มีค่าที่สุดสำหรับพระเจ้าคือคน We have been the highest price that he's paid. He gave everything to have us back. เราคือคนเป็นทรัพย์สมบัติที่มีค่าที่สุดที่พระองค์ยอมจ่ายราคาที่แพงที่สุดเพื่อจะได้เรากลับคืนมาโอ้ So one day, วันหนึ่ง I was in Redding, California, ดิฉันอยู่ที่เมืองเรดดิ้งแคลิฟอร์เนีย probably about 8 to 10 years ago. ประมาณ8หรือ10 ปีที่ผ่านมา I have been in Redding for a long time now. ดิฉันอยู่ที่เมืองเรดดิ้งหลายปีแล้วนะคะ I used to be in my 20s, now in my 30s. I keep thinking about that. ตอนนั้น I'm almost 40. อายุ20กว่านะคะตอนนี้จะ40 It แล้ is ว not too late, I tell you. แล้วก็ยังไม่เป็นเวลาที่สาย I เกิน am ไป almost 40 years old, ดิฉันอายุเกือบจะ and I am proud 40และดิฉันมีความภูมิใจ to grow older every year. ที่จะมีอายุมากขึ้นทุกปี I consider it a privilege to grow older every year. และรู้สึกว่าเป็นสิทธิพิเศษที่ตัวเองเนี่ยมีอายุมากขึ้นทุกปี That's just extra. อันนั้นเป็น Extra ของแถม comment. ของแถม I was in my car ดิฉัน I นั่ was งไปในรถ driving. กำลังขับรถไป and I hear a voice. I was in a stoplight. แล้ว You ก็ guys have stoplights here, right? Yes, Yeah, you do. yes. Yes. Sorry. We have that in the Philippines too. We have stoplights in the Philippines. โอเคตัดโอเคอาจารย์ถามบอกว่าอาจารย์ขับรถไปเนี่ยแล้วก็ But ติดไฟ when แด I ง was younger, stoplights were suggestions. ตอนอายุน้อยๆนะคะไฟแดงก็แปลว่าอ๋อเขาแนะนำให้หยุดเฉยๆแต่จะหยุดไม่หยุดคือเรื่องของฉัน Really, just really quick story. I have to tell this story. เดี๋ยวนะก่อนไปเรื่อง Really นั้น quick. เล่าเรื่องอีกเรื่องหนึงก่ So อน there was a stop sign, ก็มีนะคะมีบอกว่ามีป้ายบอกว่าหยุ meaning ด that you have to stop before you go, ป้าย right? หยุดแปลว่าเราต้องหยุดก่อนที่เราจะไปใช่ไหม So I took a team. ดิฉันพา To the ทีมไป Philippines. ฟิลิปปินส์ We were in a van. แล้วก็ไปในร The ถ pastor ตู้ was driving. แล้วก็ศิริบาลเนี่ยเป็นคนที่ขับรถ Oops Oops, he's not here, so he's in the see. Philippines. คนศิริบาลคนที่ขับไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นเล่าเรื่อง Don't เขาได้ tell anybody I อย่า told บอก you นะคะ this. พี่น้องอย่าบอกนะคะ It's there So we were driving, and there's a stop sign. I had like foreigners in the van with me, BSSM students. แล้วก็นั่งไปในรถตู้มีประมาณ4คนนั่งไปในรถแล้วก็ None ศิริบาล of คน you, เนี้ย none เป็น of คนที่ you. ขับรถ This was like a while ago. So we're in the van, and it was nighttime, so there's no cars. So stop sign.
เขาก็นั่งไปในรถตู้นะแล้วก็เป็นกลางคืนใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ป้ายหยุดเนี่ยเขาก็ไม่หยุดเขาก็ผ่านไปเลย I didn't even think about it, you know. ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ But I could feel people in the van like do this. แต่ The ว่า foreigners. คนที่ไปนั่งไปด้วยกันเนี่ยได้ยินเสียง I'm like, สุดหาย like ใจ what are you guys doing? บอกว่าซีป้าคนนี้ทำอะไรเนี่ย The pastor just run a stoplight. Stop sign. Sorry, stop เสี sign. ยพี่บาลเนี่ยขับรถฝ่าป้ายบอกว่าหยุด I'm like, yeah, he did. ใช่เขาทำอย่างนั้น And นะ so I was like, why is that? บอกว่าอะไรอะคืออะไร It's like, why don't you ask him? ก็พวกเธออยากรู้ก็ถามเขาสิ So they asked him, Pastor, why did you run a stop sign? พวกนักเรียน You เนี่ยก็ didn't เลย stop. มีความ You กล้า just นะ went. ก็ถามบอกว่าอาจารย์ทำไมอาจารย์ถึงขับรถเขาบอกว่าให้หยุดทำไมอาจารย์ถึงไม่หยุดทำไมถึงฝ่าไอ้ป้ายหยุด And ไป he said, oh, no cars. Nighttime, no cars. บอกว่ากลางคืนไม่มีรถ And stop signs, stop lights here are just suggestions. แล้วป้ายหยุดหรือว่าไฟแดงเนี่ยเป็นแค่ข้อเสนอเท่านั้นเองหยุดหรือไม่หยุดก็ได้ That was a while back, so it's getting better now, right? It's still suggestions. นะคะยังเป็นอย่างนั้นนะคะ So, but I was in Redding, California. โอเคนี่กลับมาเรื่องของเรานะคะตอนนั้นเนี่ยขับรถไปที่ใน So Redding the stoplight wasn't a suggestion. เพราะนั้นในอเมริกาเนี่ยการที่มีไฟแดงเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่บอกว่าเสนอว่าควรจะหยุดเท่านั้น Even though there were no cars around. แม้ว่าจะไม่มีรถแม้แต่คันเดียวเลย And you might be wondering, like, no cars? Like, where do you live? แล้วก็บอกว่าไม่มีรถเหรอโอ้นี่บ้านนอกมากเลยนะ Redding, where I live right now, is a really small town เพราะว่าเมืองเรดดิ้งนี่เป็น compared เมือง to Chiang Mai เป็ and นบ้านนอก Bangkok. นะคะ There's always cars. It's not very uncommon that there are no cars around at some point. และส่วนใหญ่แหละแม้จะเป็น Right? เมืองเล็กเนี่ยจริงๆในเรดดิ้งเนี่ยเป็นเรื่องที่แปลกมากที่ว่าจะไม่มีรถเลยที่สี่แยก So I was by myself ดิฉันก็ขับรถไปลำพัง and I heard a voice. และได้ยินเสียง Lindsay. บอกว่าลินซี่ I'm like, what? อะไรเนี่ย What is that? ใครมาพูดด้วยอยู่คนเดียวซะด้วย You know how you read the Bible and there are characters in the Bible that God calls and they don't listen? ก็มีในพระคัมภีร์นะคะที่พระเจ้าเรียกเขาแล้วปรากฏว่าเขาก็ไม่สนใจ ไม่ฟัง Wow! Like, no, not me. You guys. Like Samuel, เช่นซามูเอล it took him 3 times to recognize his voice. ใช้เวลา3 ครั้งที่พระเจ้าเรียกกว่าจะรู้ So ว่า I นี่ didn't เป็ want น to เสี be ยง like พระเจ้า Samuel. ดิฉันก็ไม่อยากจะให้ใครรู้ Even though I didn't know it was God, I just said, "Here, God, I'm listening." แม้ว่ายังไม่แน่ใจว่าเป็นพระเจ้าหรือเปล่าแต่ว่าพูดไปก่อนบอกว่าพระเจ้าแบบเป็นพระองค์หรือเปล่าดิฉันฟังอยู่ I don't know why I thought that it wasn't God or it was God. I had no idea what was going through my mind. ตอนนั้นเนี่ยไม่รู้เลยว่าเป็นเสียงตอนนั้นไม่รู้ว่าทำไมถึงคิดว่าเป็นเสียงพระเจ้าหรือไม่เป็นเสียงพระเจ้าคือไม่มีความคิดเลยเพียงแต่ตอบไปก่อนว่าพระเจ้าดิฉันอยู่ที่นี่ So I said, "God, yes, I'm listening." บอกดิฉันฟังอยู่ค่ะ He said, "Guess what? แล้วพระเจ้าก็บอกพูดขึ้นมา I'm going to use somebody from this. I'm going to use Ark just because you're here." แล้วพระเจ้าก็พูดบอกว่าพระเจ้าจะใช้คนคนหนึ่งนะคะสมมุติว่าเป็นอาร์ก็แล้วกัน You know Ark? บอกว่าพระเจ้า No, you can sit there. You can just sit. I was like, "Do you know Ark?" I was like, "Yeah, I know Ark." แล้วก็พระเจ้าก็ถามว่ารู้จักอาร์กไหมแล้วอาจารย์ลินซี่ก็บอกว่ารู้จัก Ark just bought a new cell phone. บอกว่าอาร์กเพิ่งซื้อโทรศัพท์ใหม่ I received that. And God began to tell me what type of cell phone Ark got, where he got it, and who he was with. Details. แล้วพระเจ้าก็เริ่มต้นที่จะบอกรายละเอียดบอกว่าเนี่ยอาร์กเนี่ยไปซื้อไอ้มือถือยี่ห้ออะไรซื้อเมื่อไหร่ราคาเท่าไหร่ให้ราย I ละ was เอียด like, wow, God, did you want me to call Ark? พระเจ้า Do you want me to call him right now and you want me to tell him? And you want me to prophesy over him and minister to him? And แล้วก็ไปหาเขาแล้วก็พูดบอกว่าเนี่ยซื้อโทรศัพท์ใหม่ใช่ไหมราคาเท่านี้ใช่ไหมซื้อที่นี่ใช่ไหมสีใช่ไหม And he said, no. พระเจ้าบอกว่าไม่ I'm like, why? Why did you tell me all these things and you didn't even want me to talk to him? ทำไมพระเจ้าบอกไม่อยากให้เรียกไม่โทรหาเขาเนี่ยพระเจ้าบอกทำไมรายละเอียด And he said, remember, you asked me, what would it be like
to be your friend. แล้วพระเจ้าก็พูดกับอาจารย์ลินซี่บอกว่าลินซี่จำได้ไหมเจ้าเคยขอเราบอกว่ามันเป็นเวลาที่เราเป็นเพื่อนกันเนี่ยมันจะรู้สึกยังไง This is what it's like to be my friend. นี่คือสิ่งที่เพื่อนคุยกับเพื่อน He just wanted to tell me about Ark's day. พระเจ้าอยากที่จะเพียงแต่บอกว่าอาร์คเนี่ยเป็นยังไง Just like if you were talking to a friend. เหมือนกับเวลาที่เราคุยกับเพื่อน Oh, have you heard that Johnny did this? เคยได้ยินไหมวันนี้จอห์นนี่เขาไปทำอย่างนี้ Like you talk about your friends with your friend. คุยเกี่ยวกับเพื่อนของเราให้เพื่อนของเราฟัง So God was just wanting to develop a friendship with me at that point. ดังนั้นในเวลานั้นเนี่ยพระเจ้าอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ So ระหว่างดิฉันกับพระองค์ that's when my journey started with words of knowledge. นั่นเป็นจุดเริ่มต้นในการที่ดิฉันเข้าไปสู่การที่เดินในการเผยวจนะที่ถ้อยคำประกอบด้วยความรู้ He began to tell me things about my friends, details. พระองค์ก็เริ่มต้นที่จะบอกเกี่ยวกับรายละเอียดของเพื่อนๆนะคะ But then I wouldn't talk to them about it. I would just pray. ดิฉันจะไม่พูดรายละเอียดที่พระเจ้าเปิดเผยให้แต่จะอธิษฐาน So I began a journey with the Lord. ดิฉันเริ่มต้นที่จะเดินทางมีประสบการณ์นี้กับพระเจ้า That every time He would give me details about people, ทุกๆครั้งที่พระเจ้าได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับคนคนหนึ่ง I would end up praying and drawing near to Him, closer to Him. แล้วก็เริ่มต้นที่จะอธิษฐานแล้วก็เข้าใกล้พระเจ้า Because what would end up happening is He would reveal His heart to me for the person that He's giving me details about. เพราะว่าถ้าหากว่าพระองค์เปิดเผยหัวใจของพระองค์สำหรับเพื่อนคนนั้นรายละเอียดนั้นเนี่ยแล้วก็ให้กับดิฉันแล้ว And I would just start praying for them. ดิฉันก็จะเริ่มอธิษฐาน He would say, Lindsay, like for example, Allison, I want you to pray for her. และพระเจ้าจะเริ่มต้นบอกว่าเนี่ยกับบาลิสันเนี่ยอยากจะ She's ให้อธิษฐาน believing เผื่อ for เขา finances. ต้องการในด้านการ And เงิน มีความปรารถ and นา I ด้าน want กา her ร to เงิน receive breakthrough. yes So I wouldn't even talk to Allison. I would just pray in my secret place. ดิฉันได้ยินแต่ดิฉันจะไม่พูดกับอลิสันแต่ว่าจะเริ่มต้นอธิษฐานในที่ส่วนตัวกับพระเจ้า And that journey had led me into the Lord giving me information about people who I have not met yet. แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเริ่มต้นที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แบบนี้กับพ I ระ could เจ้า remember the first time พระเจ้าก็ He เริ่มต้ asked น me to pray for somebody I didn't know. ให้รายละเอียดนะคะของคนที่อาจารย์เริ่มให้รายละเอียดของคนที่อาจารย์ไม่เคยรู้จักมาก่อน I hope to meet her someday. แล้วก็ though. เคยอธิษฐานเผื่อแล้วก็หวังว่าจะได้เจอเขาสักวันหนึ่ง I've met some of those people that I called out that I didn't know before. หลายครั้งเมื่อเวลาที่เรียกชื่อเนี่ยได้ยินได้รู้จักได้ในที่สุดก็รู้จักเขาที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน One of the first times, the Lord said, I have a friend in China. โอ้มีครั้งหนึ่งพระเจ้าบอกว่าเนี่ยเรามีเพื่อนคนหนึ่งอยู่ประเทศจีน That's great, God, that you have a friend in China. ดีแล้วไงพระเจ้าพระองค์มีเพื่อนในประ I เทศ have จี not น been to China. ดิฉันไม่เคยไปเมืองจีน At that point, I actually went to China 3 years ago. แล้วก็แต่ว่า I didn't find her there. ตอนที่อธิษฐานเนี่ยไม่รู้จักคนนี้ แต่ว่าหลังจากเมื่อ3 ปีที่แล้วได้ไปเมืองจีนแล้วไปเจอผู้หญิงคนนี้จริง So he began to tell me the woman's name, her husband's name, ๆบอกชื่อ information about her family. บอกชื่อสามีแล้วก็เกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับครอบครัวของเขา And he said, I need you to pray for her and her family because they have a need. แล้วอยากจะให้เจ้าเนี่ยอธิษฐานเผื่อผู้หญิงคนนี้และครอบครัวของเธอเพราะว่าเขามีความต้องการบางอย่าง It was a lot harder for me to pray for people I didn't know because I didn't have a connection with them. เป็นสิ่งที่ยากขึ้นอีกนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวทำให้เรายากขึ้นเราจะอธิษฐานยังไง So I told the Lord, like, I can't do that. I can't pray for her. ก็เริ่มต้นบอกพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าไม่รู้จักเขาว่าหนูจะอธิษฐานเผื่อเขายังไง You don't really tell the Lord to not pray for someone. เรานี่เป็นการต่อรองกับพระเจ้านะคะที่จริงเราไม่ควรจะต่อรอง But he was very loving. แต่ว่าจริงๆพระเจ้ารักเรามาก I said, God, I can't do this because I don't know them. ตอนแรกอาจารย์ก็พูดกับพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าหนูทำไม่ได้หรอกหนูไม่รู้จักเขา And this is what God said. พระเจ้าพูดอย่างนี้ It's okay because they're my friends. ไม่เป็นไรเพราะว่าคนนั้นเนี่ยเป็นเพื่อนของเรา I cried. ดิฉันก็เริ่มร้องไห้เลย And I said, God, พระเจ้า if they are your friends, they have become my friends right now, and I will pray for them ถ้า at คน this นี้ very เป็นเพื่อน moment. ของพระองค์ตอนนี้เขาเป็นเพื่อนของหนูละ And และหนูจะเริ่มต้นอธิษฐานเผื่อเขา And the only thing
how I knew that they were real, และเหตุผลเดียวที่รู้ว่าเขาเป็นบุคคลเป็นตัวจริง that I ๆ didn't เป็น just imagine them, ๆและไม่ได้เป็นจินตนาการว่าเขาเป็นตัวตน aside from the visions that I saw about this family, นอกเหนือจากนิมิตที่เห็นเกี่ยวกับรายละเอียดของครอบครัวนี้แล้ว I put my faith in God. ดิฉันให้ความเชื่อของดิฉันเนี่ยอยู่ If ใน He พระ told เจ้า me that they were real, ถ้าพระเจ้าบอกดิฉันว่าเขาเป็นบุคคลที่มีอยู่จริงฉันก็จะเชื่อ even though I have not met Him, แม้ว่าจะ them. ยังไม่เคยรู้จักครอบครัวนี้มาก่อน And then that led me to my journey to now doing it in a public setting. ดังนั้นจากจุดเล็กๆนั้นในที่ส่วนตัวกับพระเจ้าเนี่ยเริ่มต้นที่จะปลดปล่อยดิฉันเข้าสู่การเผยชนะในที่สาธารณะ Where He told me, Lindsay, I want to share you with the world now. และพระเจ้าก็พูดกับดิฉันส่วนตัวบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยากจะแชร์อาจารย์กับคนอื่นๆที่ I protested. I said, I don't want you to share me with the world. ดิฉันบอกว่าไม่อยากพูดกับคนข้างนอกไม่อยากมาอยู่อย่างนี้ I was like, are you kidding me? This is special, like you and I. บอก This ว่า is เนี่ย special. I want this private. อยากจะเป็นบัดดี้กับพระเจ้าสองคนเนี่ยไม่อยากจะเอาคนอื่นไม่เอาคนอื่นมาเกี่ยวได้ไหม I valued my relationship with Him. ดิฉันให้คุณค่าต่อ I ความ said, สัมพัน God, ธ์ I กับพ don't ระ care เจ้า about prophesying over people. ไม่สนใจจะไปเผยพระชนะให้ใครเนี่ยไม่สนใจ I care about you, us, and your heart. I แต่ว่า want this. This is what I want. ต้องการหัวใจของพระองค์ต้องการสนิทกับพระองค์เอาแต่พระองค์ได้ไหม And I said, but I care about people. แต่ว่าพระเจ้าบอกว่าแต่เราสนใจคนอื่นนะ He said, Lindsay, I care about people. บอกว่าลินซี่เราสนใจคนอื่น Lindsay, I care about you sharing to them my heart for them. และสนใจว่าเจ้าเนี่ยนำเอาหัวใจของเราไปแบ่งปันกับ Because คน there ค are นนั้น people out there who don't know who I am. เพราะว่ามีคนที่อยู่ในข้างนอกเนี่ยที่ยังไม่รู้ว่าเราคือใคร There are people out there don't know that I love them. มีคนที่อยู่ข้างนอกนั้นที่ไม่รู้ว่าเรารักเจ้าเรารักเขา And I want to share you with the world because of that. อยากจะให้เจ้าเนี่ยได้แบ่งปันสิ่งนี้กับคนอื่น เพราะว่าเหตุผลนี้เอง Will you say yes? เจ้าจะตอบตกลงไหม What do you say to that, right? When God asks you, will you say yes? แล้วพระเจ้าบอกว่าจะยอมไหมจะตอบตกลงไหม Well, obviously I said yes because I'm here right now. แน่นอนดิฉันตอบตกลงนะคะเพราะว่าดิฉันมายืนอยู่ที่นี่ก็เพราะเหตุผลนั้นแหละ But I knew when I said yes at that moment เพราะดิฉันรู้ว่าตอนที่ตอบตกลงกับพระเจ้านั้น that He wasn't just talking about my yes. พระเจ้าไม่ได้พูดถึงการที่บอกว่าตกลงสำหรับของดิฉันเท่านั้น When I said yes that day, เมื่อดิฉันตอบตกลงในวันนั้น He was referring to not just me, but you. แต่พระองค์หมายถึงไม่ได้หมายถึงดิฉันเท่านั้น He แต่ is พระองค์ asking. หมายถึงพวกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ด้วย พระองค์กำลังถามว่าขออย่างนี้ I ว่า was a prophetic statement. What happened in my life and what's happening with my life is just a prophetic seed of what He wants to do. สิ่งที่เกิดขึ้นในส่วนตัวของดิฉันเนี่ยเป็นเพียงแค่เมล็ดพันธุ์ของการเผยพระชนะที่เกิดขึ้นส่วนตัว I knew that when He asked me, will you say yes, He was talking not just to me, He was talking to everybody. แต่ว่าตอนที่ His พระเจ้า church. ตอบให้ดิฉันตอบตกลงเนี่ยพระเจ้ากำลังคิดถึงพวกเราแล้วก็ให้เมล็ดอันนั้นเนี่ยมาถึงพวกเราด้วย God wants to reveal His heart to His people who don't know who He is พระ through เจ้า you. ปรารถนาที่จะสำแดงความรักหรือสำแดงหัวใจของพระองค์เองกับคนที่ยังไม่รู้จักกับพระองค์เจ้าผ่านพวกเรา That's why it's really important that we draw near to His heart. ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราจะเข้าใกล้หัวใจของพระบิดา Develop an intimacy and friendship with Him. เพื่อที่เราเองนั้นจะสนิทสนมและเป็นมิตรสหายกับพระเจ้า Because that's what people need. เพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่คนต้อง They're การ trying to find everything else through other means. คนเนี่ยแสวงหาโดยผ่านวิธีการต่าง A lot of you here have tried to do that. ๆ มีหลายคนในที่นี้เคยลองมาหลายแบบแล้วใช่ไหม But คะ there's a void in our hearts that only God can fill. แต่ว่ามีช่องว่างในหัวใจของเราที่ไม่มีสิ่งใดเติมได้นอกจากพระองค์เท่านั้น How many of you work, go to school, or interact with people who don't know the Lord? มีกี่คนในที่นี้คะที่ไปทำงาน Raise your hand. แล้วก็ไปเจอคนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าขอยกมือขึ้น ที่ต้องทำงานกับคน That ที่ไม่ should รู้ be จักกับพระเจ้า everybody in this room. เกือบจะทุกคนใช่ไหม That's why developing this relationship with Him is so important. ดังนั้นการพัฒนาความสัมพันธ์นี้กับพระองค์เนี่ยจะเป็นเรื่องสำคัญมาก Because I told somebody one time, ครั้งหนึ่งดิฉันเคยบอกคนอย่างนี้ว่า
if you can't see the hand of God move, ถ้าหากว่าท่านไม่เห็นมือของพระเจ้าเคลื่อนแล้วเนี่ย you need to lean in to hear His heart. คุณจะต้องเอาหูเนี่ยเข้าไปใกล้หัวใจของพระองค์ให้มากยิ่งขึ้น Because once you lean into His heart, you hear His heartbeat. เพราะว่าเมื่อเวลาที่เราเอาหูของเราไปใกล้หัวใจของพระองค์ท่านจะได้ยินเสียงการเต้นของหัวใจของพระองค์ Then you learn how to hear His voice. และเริ่มต้นที่ได้ยินเสียงของพระอง And ค์ then He can use you to speak out His heart for His people. และพระองค์จะเริ่มต้นที่จะใช้เราในการที่เอาหัวใจของพระองค์ไปแตะต้องคนอื่นๆได้ There's 3 things that I want to say to wrap up, and I'm going to have Johnny come up here and lead you guys to a cool activation. ดิฉันจะมีสุดท้ายนะคะก่อนที่จะเชิญคุณจอยนี่ขึ้นมาแล้วก็เปิดให้เราเนี่ยได้มีโอกาสได้ฝึกปฏิบัติ Number 1, ประการแรก the purpose of words of knowledge and the prophetic is not to wow people, ประการแรกเหตุผลของการเผยวจนะและก็การทำการอัศจรรย์เนี่ยไม่ได้เป็นการที่ทำให้คนเนี่ยดึงดูดเข้ามาหาตัวเรา wow. It's not to wow people with being accurate, ไม่ใช่ทำให้คนแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็มีความดึงดูดว่าโอ้โหมันตรงจริงๆมันแม่นจริง oh, I'm so amazing, look ๆ at บอก me. ว่าโอ้โหดูฉันสิฉันแบบมีของประทานเยอะแยะเลยฉัน That's เก่ง not ข the นาดไหน purpose. นั่นไม่ใช่เป็นวัตถุประสงค์ของการเผยวจนะ The purpose is to woo them, แต่ว่า invite them แต่ว่าการเผยวจนะเนี่ยเป็นการเชิญชวนเป็นการดึงดูดหัวใจของเขา into the heart of God and intimacy with Him. เข้ามาใกล้หัวใจของพระเจ้าและเพื่อที่จะสนิทสนมใกล้ชิดกับพระองค์ And this is one of the scriptures that He gave me และนี่เป็นข้อพระคัมภีร์ที่พระองค์ให้กับ that ดิ I ฉั want น to release over you. และอยากจะปลดปล่อยข้อพระคัมภีร์นี้ให้กับพว This กเรา should be one of the fruit of the prophetic ministry และนี่น่าจะเป็นผลของ as a whole. การเผยพระชนะในระดับทั่วๆไป Malachi chapter 4, มาราคีบทที่ verses 5 and 6. 4 ข้อ 5 ถึง 6 มาราคี See, I will send you the prophet Elijah นี่เนี่ยเราจะส่งเอลียาผู้เผยพระชนะ before the great and dreadful day of the Lord comes. มายังเจ้าก่อนวันแห่งพระยาเวห์ He will restore the hearts of the fathers to their children, คือวันที่ยิ่งใหญ่และน่าจะพึงกลัวจะมาถึงและท่านผู้นั้นจะทำให้จิตใจของพ่อหันไปหาลูก and the hearts of the children to their fathers. และจิตใจของลูกหันไปหาพ่อ One of the fruit of prophetic ministry has to be unity, ผลของการเผยวจนะก็คือจะทำให้เกิดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเกิดขึ้น reconciliation, จะมีการกลับคืนดีเกิดขึ้น restoration, การนำกลับสู่สภาพดี and redemption. และการไถ่คืน Because this is the bigger picture. และนี่เป็นภาพใหญ่นะคะ Acts 13, verse 44. กิจการบทที่ 4 ข้อ 13 ขอโทษค่ะ กิจการบทที่ This is the bigger picture. This is for everybody. 13:44. 13 ข้อ 44 นะคะ On the next Sabbath, เมื่อถึงวันสะบาโตหน้า almost the whole city came together to hear the word of God. คนเกือบทั้งเมืองมาประชุมกันเพื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า God's heart is for entire cities and region หัวใจของพระเจ้าก็คือทั้งเมืองแล้วก็ทั้งดินแดนนั้น to be transformed by the gospel. ที่จะได้รับการพลิกฟื้นโดยพระวจนะของพระเจ้า And that's going to be through me and through you. โดยพระกิตติคุณของพระเจ้านั่นก็คือท่านและข้าพเจ้า So I'm going to have Johnny come up อยาก here. จะเชิญจอห์นนี่ขึ้นมานะคะ Are you guys ready? พี่น้องพร้อมไหม Yeah. So I wanted to invite you with my journey, and I pray that it inspires you to go on your own journey with God as well. อยากจะให้พี่น้องได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวส่วนตัวของดิฉันว่าพี่น้องจะเริ่มต้นที่จะเดินแบบนั้นเดินด้วยการเดินทางของพี่น้องเองกับพระเจ้า So this activation, I normally do this in my group in Reading. การเริ่มต้นอันนี้นะคะเป็นการฝึกปฏิบัติอันนี้เนี่ยดิฉันมักจะทำกับกลุ่มที่โรงเรียนที่ Reading No, Johnny's been following me forever. จอห์นนี่นะคะก็เป็นผู้ติดตามนะคะเป็นสาวกของอาจารย์ลินซี So he's seen me do this multiple times. บอกว่าเคยเห็นอาจารย์ทำเนี่ยหลายครั้งแล้ว I know I carry a mother's heart, แล้วก็มี
I know I carry a mother's heart, และรู้ว่าดิฉันส่วนตัวดิฉันเองเนี่ยมีหัวใจที่เป็นแม่ and Johnny is one of my spiritual sons. และจอห์นนี่เนี่ยเป็นลูกฝ่ายวิญญาณคนหนึ่งของดิฉัน But I wanted him to do this activation แต่ว่าดิฉันอยากจะให้เขาทำการ because he has an incredible heart. เพราะว่าหัวใจของจอห์นนี่เนี่ยยิ่งใหญ่มาก And I've imparted, when I teach, I do an impartation at the same time. ขณะที่สอน Like เนี่ยดิ something ฉัน comes out of me ก็ as I'm speaking. ก็จะมีการปลดปล่อยนะคะให้กับพวกเราที่ได้ยินกันทุกคนจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ดิฉันให้ออกไป But I want Johnny to lead this because he has such a father's heart as well. อยากจะให้จอห์นนี่ทำอันนี้เพราะว่าหัวใจของจอห์นนี่เนี่ยมีหัวใจของพระบิดาอยู่ในนั้นเป็นหัวใจของพ่อ Wasn't that amazing? ยอดเยี่ยมเลยค่ะพี่น้อง Well, what we're going to do now สิ่งที่เราจะทำด้วยกันวันนี้ is an activation ก็คือการฝึกปฏิบัติ that's going to change thousands of lives. สิ่งที่เราจะทำด้วยกันนี้จะทำให้พี่น้องได้ส่งผลต่อคนอีกเป็นจำนวนมากเป็นพัน Are you guys ready? ๆพี่น้องพร้อมไหมคะ Are you ready? พี่น้องพร้อมไหม Some of you weren't sure, but you guys are ready. อยากจะให้มั่นใจว่าพวกเราพร้อมไหมคะ Yes Good. So Lindsay and I, อาจารย์ลินซี่กับผม because of what we do สิ่งที่เราทำนั้น in our lifestyle, มันเป็นชีวิตประจำวันหรือเป็นเรื่องปกติของเรา we end up in very crazy situations, และหลายครั้งเนี่ยพาเราไปในสถานการณ์ที่มันแปลกประหลาดมาก and we get to meet leaders of nations, แล้วก็บางครั้งเนี่ยไปพบกับผู้นำประเทศ celebrities, แล้วก็ไปพบกับคนดังทั้งหลาย very influential people. แล้วก็คนที่แบบมีความแบบใหญ่โตทั้งหลาย So we have a couple in mind. แล้วก็มีบางอย่างที่อยู่ในความคิดนะคะ You know who they are, right? That are very influential. ที่ influencer มีบางคนที่มีอิทธิพลนะคะ Not only in the government arena, ไม่ใช่เพียงแต่ในการปกครองที่นี่ but also they're actors, so in the artistical world. แล้วแต่ว่าเขาเป็นนักแสดงนะคะ They're very well known. เป็นคนที่มีชื่อเสียงมาก So what we're going to do now, who here has a piece of paper and a pen? มีใครมีกระดาษกับปากกาไหมคะทุกคนมีไหมคะหรือว่าใช้มือถือก็ได้นะคะจะเขียนเอาหรือว่าพิมพ์เอาในมือถือก็ได้ So if you don't have a pen and paper, you can pull out your phone. นะคะถ้าไม่มีกระดาษกับปากกาก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาหรือว่าอะไรที่พิมพ์ได้ขึ้นมา And we're about to change thousands of lives. เราจะเปลี่ยนชีวิตของคนจำนวนมาก Okay. You guys ready? พี่น้องพร้อมหรือยัง So what we're going to do, what we're going to do สิ่งที่เราจะทำก็คือ is we are going to ask you we're going to ask you to get a prophetic word for this couple, this very well-known couple. โอเคอยากจะให้พวกเราเนี่ยเขียนคำเผยพระชนะนะคะให้กับนักแสดงคู่นี้นะคะเป็นสามีภรรยาที่มีชื่อเสียงมาก And maybe what we're going to do after is get the pieces of paper, collect them, and maybe with your phone we'll give you an email so then you can email your word to us. หลังจากที่พี่น้องเขียนคำเผยพระชนะที่พระเจ้าพูดเนี่ยในกระดาษหรือไม่งั้นก็เขียนในโทรศัพท์นะคะเดี๋ยวเราจะอีเมลหรือว่าเราจะส่งถ้อยคำนี้เนี่ยอาจจะส่งไปให้เขาได้ So you're going to give a word directly to this couple. พี่น้องจะกำลังจะเขียนคำเผยพระชนะนี้เนี่ยให้กับสามีภรรยาคู่นี้ Are you guys excited? ตื่นเต้นไหมคะ Are you guys excited? มีใครตื่นเต้นบ้าง So high in government and high in the celebrity artistical world. เป็นคนที่มีอิทธิพลมากนะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่ในวงการบันเทิง You might know them. ท่านอาจจะ For sure you know them. พี่น้องอาจจะรู้ก็ได้ว่าเป็นใครอาจจะเดาแล้วว่าเป็นใคร So
It's a couple, so a man and a wife, a husband and a wife. เป็นสามีภรรยานะคะสองคน So if you're a man, ถ้าหากว่าพี่น้องเป็นผู้ชาย I want you to get a word for the husband. อยากจะให้พี่น้องเขียนให้กับผู้ชาย And if you are a woman, I want you to get a word for the wife. แต่ถ้าหากว่าพี่น้องเป็นผู้หญิงเนี่ยขอให้เขียนสำหรับคนที่เป็นภรรยานะคะ You guys understand? พี่น้องเข้าใจใช่ไหมคะนะคะ So what we're going to do is we're going to take 4 minutes. เราจะใช้เวลา4 นาที And you're going to ask the Lord for a word to give to them. ขอพระเจ้าให้ค่อยคำที่จะพูดหรือว่าเขียนให้กับเขา So you can write it in Thai. Don't have to write it in English. ไม่จำเป็นต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะเขียนภาษาไทย And this couple are Christians, so if you get Bible verses or something, you can write those down. และสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยเป็นคริสเตียนนะเพราะนั้นเขียนพระคัมภีร์ก็ได้ข้อพระคัมภีร์ก็ได้ You guys are about to change the lives of thousands of people. อย่าลืมว่าพี่น้องกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของคนจำนวนมาก These people are very influential. เพราะว่าอิทธิพลที่เขามีเนี่ยมีไปเยอะมาก So we're going to take 4 minutes. So I'm going to give you 3 questions to help you if you are stuck with getting a word. จะมีเวลา4 นาทีนะคะแล้วก็จะมีคำถามที่จะช่วยท่านที่รู้สึกว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง So I want you to, question number 1, what is he saying to this person right now? ข้อแรกนะคะพระเจ้ากำลังพูดอะไรเกี่ยวกับคนคนนี้ You can ask that to the Lord. Question number 2, ประการที่คำถามที่สอง are there any colors, numbers, dates that stand out to you? มีสีหรือว่ามีวันที่นะคะที่เหมือนกับว่าเด่นขึ้นมาหรือพระเจ้าให้เข้ามาในความคิดเกี่ยวกับตัวเขา And question number 3, what does he have for them or think about them? คำถามที่3ก็คือว่าพระเจ้ามีอะไรจะบอกเขาหรือพระเจ้าคิดเกี่ยวกับเขายังไง Get ready, go. พี่น้องพร้อมแล้วเริ่มต้นเลยค่ะ If you guys have music, you can play it in the background if you want. Or เปิดแบ็กกราวด์หน่อยนะคะเสียงเพลง I would encourage you, once you get something, don't hesitate, just write it down. อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะว่าความคิดแรกที่เข้ามาอย่าลังเลเขียนลงไปเลย Sometimes we can overthink it and stop hearing the Lord. บางครั้งเนี่ยเราคิดมากเกินไปนะคะแล้วเราก็พลาดในการได้ยินเสียงพระเจ้า So if you get something and it doesn't make sense, it's okay, just write it down. แม้ว่าเราสิ่งที่เราได้ยินหรือว่าเราเข้ามาในความคิดอันแรกเนี่ยมันเหมือนกับไม่มีเห็นไม่มีผลนะไม่เป็นไรเขียนลงไป And also don't write just a little bit, you can expound on it. ไม่อาจจะไม่ต้องเขียนแค่คำเดียวให้เขียนแล้วก็อธิบายนิดนึง Yeah. ขยายมันหน่อย We'll do 2 more minutes.
more minute. Some of you might get something and it doesn't make sense, บาง like คน a color. อาจจะได้สีซึ่งมันดูเหมือนกับแปลกๆนะคะ So if you get stuck, you can just write down the color, but also ask the Lord, why this color? What does this mean? ถ้าสมมติพี่น้องได้สีนะคะก็อาจจะไม่รู้จะเขียนอะไรต่อไปแต่ให้เราเริ่มต้นถามพระเจ้าว่าสีนี้มันแปลว่าอะไร It's okay to ask the Lord questions too. เราถามพระเจ้าไปด้วยได้นะคุยกับพระเจ้าไปด้วย So start wrapping up your word. โอเคใกล้เสร็จแล้วยังคะ Cool. Okay, so start finishing โอเคเสร็จแล้วยังคะ and look at me. อยากให้เราเงยหน้าขึ้น How many of you got something? มีใครที่เขียนลงไปบ้างได้ไหม Oh, 3 people? No. มีแค่3คนเหรอมีใครที่เขียนลงไปบ้างมีกี่คนที่ได้ Cool. โอเค So, this person could be Justin Bieber. สมมุติว่าคนนี้เป็นจัสตินบีเบอร์นี่เอาไงดีนะ He Could be a doesn't have president. wife. What? He doesn't have a Well, wife. he's engaged now. โอ้โอเคอาจจะเป็นจัสตินบีเบอร์ก็ได้นะ จัสตินบีเบอร์เขามั่นแล้ว I know โอเค that because my sister told me. ที่รู้เพราะว่าน้องสาวบอก She was very upset. น้องสาวอกหักเลย So, we actually can you hold the word and put it in front of you, like on your lap or just in front? พี่น้องเอาถ้อยคำที่พี่น้องได้นะคะเอาวางไว้ที่ต่อหน้าที่เราจะเห็นหรือว่าอ่านได้ You guys have it in front of you? อยู่ข้างหน้าแล้วใช่ไหมคะ Okay, so I actually kind of tricked you. โอเคจะบอกความลับก็คือว่าเป็นคำถามที่ลวงนิดนึงนะคะ So, I said you were writing it for this very powerful couple that we know. ตอนแรกเนี่ยบอกให้พี่น้องเขียนให้กับสามีภรรยาคู่นี้ที่มีอิทธิพลแล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงมาก But actually, you just got a word for yourself. แต่ถ้อยคำจริงๆที่พี่น้องกำลังเขียนนะกำลังเขียนเพื่อตัวเอง See, Holy Spirit knew that we were going to do this, so He gave you a word for yourself. พระวิญญาณบริสุทธิ์รู้ว่าเราจะทำสิ่งเหล่านี้เพราะนั้นพระองค์ให้ถ้อยคำเกี่ยวกับตัวท่านเอง So can you put it in front of you and read it now and speak it over yourself? Just read it over for you. อยากจะให้พี่น้องตอนนี้เนี่ยอ่านออกเสียงนะคะของแต่ละคนอ่านออกเสียงให้ตัวเองได้ยินว่าพระเจ้าพูดอะไรกับเราบ้างออกเสียงเบาๆก็ได้นะคะ So did that word make sense to you? พี่น้องรู้สึกว่าถ้อยคำที่เขียนลงไปแล้วพี่น้องอ่านให้ตัวเองได้ยินเนี่ยมัน Can you มี raise ควา your- มหมายไหม Can you มี ra- มีกี่คนที่รู้สึกว่ามันมี Can you raise your hand if it made sense to you? ถ้าหากว่ามันเป็นถ้อยคำที่แบบ
ดีมากๆเลยสำหรับตัวเองนะขอให้ยกมือขึ้นที่มันใช่สำหรับตัวเอง Who was really touched by their word? มีใครที่ได้รับการสัมผัสถ้อยคำนั้นมาก Yeah. See, sometimes we complicate it so much, but it's so easy to hear from the Lord. บางครั้งเนี่ยเราทำให้มันเป็นเรื่องยากแต่จริงๆการได้ยินเสียงพระเจ้าเป็นเรื่องง่ายมาก And just like what Lindsay says, it's not just about wowing people, but it's about getting closer to Him and more intimate with the Lord. เหมือนกับที่อาจารย์เลนซี่ได้บอกนะคะไม่ใช่เป็นเพียงแต่สิ่งที่ทำให้คนอื่นแบบว่าโอ้โหเธอนี่ดีจังเลยเธอนี่เก่งจังเลยแต่จริงๆแล้วเป็นการให้เราดึงดูดเข้าใกล้หัวใจของพระเจ้ามากกว่า And again, some of you might have gotten something, a memory from your past or something. พี่น้องอาจจะได้ถ้อยคำที่เป็นความทรงจำในอดีตของตัวท่านเอง But Lindsay always says this. อาจารย์เลนซี่มักจะพูดอย่างนี้คือ God doesn't bring up your past so you can relive it. พระเจ้าไม่ได้เอาความในอดีตของพี่น้องเนี่ยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่พี่น้องจะต้องใช้ชีวิตแบบนั้นอีก But it brings it up so you can redeem it. แต่นำเอาอดีตขึ้นมาเพื่อที่เราจะสามารถไถ่มันคืนมาได้ God always has redemption in mind. พระเจ้ามีการไถ่ในสิ่งที่ตลอดเวลา Who's blessed? พี่น้องมีกี่คนได้รับการอวยพรคะได้รับพระพรมาก Can we all stand up? ขอให้พวกเรายืนขึ้น I want to encourage you to read the word again over yourself tonight. ในค่ำคืนวันนี้เมื่อที่พี่น้องกลับเข้าไปที่ห้องแล้วเนี่ยหรือณตอนนี้ก็ได้ให้อ่านถ้อยคำนี้อีกรอบหนึ่ง Don't just let it be a good moment, but words can create worlds. ไม่เพียงแต่ถ้อยคำเป็นถ้อยคำที่ดีเท่านั้นแต่ว่าถ้อยคำเหล่านี้เนี่ยสามารถที่ทำให้เกิดโลกใหม่สำหรับเราได้ So can you put your hand on your heart? พี่น้องเอามือวางที่หัวใจของเรานะคะ Yeah, Holy Spirit. พระวิญญาณบริสุทธิ์พูดพร้อมกันนะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ We invite you เราขอเชิญพระองค์ to take us to newer levels ที่นำเราเข้าไปอีกระดับหนึ่ง in hearing God's voice, ในการได้ยินเสียงพระองค์ not just for ourselves, ไม่ใช่เพียงเพื่อตัวเอง but to change the world around us. แต่เพื่อเปลี่ยนโลกรอบๆตัวเรา Holy Spirit, พระวิญญาณบริสุทธิ์ here I am. ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ Speak to me. ขอตรัสกับข้าพระองค์ For when I hear you, เพราะเมื่อข้าพระองค์ได้ยินพระองค์ I won't stay silent, ข้าพระองค์จะไม่เงียบอยู่ but I'll do as you say. แต่ข้าพระองค์จะทำสิ่งที่พระองค์บอก In Jesus' mighty name, ในพระนามพระเยซู amen. เอเมน เย้